นี้ก็มาที่ฟาวเวนูนะครับซึ่งก็พลอยกับวิทย์ PHA Living Design เป็นคนออกแบบที่นี่นะครับก็เป็นที่จัดงานแต่งงานที่ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยพี่จะเห็นว่าคนลงรูปในโซเชียลเยอะประมาณนึงเนี่ยไอตัวเนี่ย Garden of Column ที่แบบว่าคนมักจะแบบลงกันเยอะนะครับทีนี้เดี๋ยวเราถามกันถึงแบบที่มาที่ไปก่อนเลยดีกว่าว่าตอนแรกที่มาดีไซน์ที่นี่เนี่ยในแง่ของเอาเรื่องของโปรแกรมแล้วก็พวก requirement แล้วกันเพราะว่าจริงๆพอมันเป็นที่จัดงานแต่งงานเนี่ยมันก็จะไม่ได้เหมือนกับบ้านแน่นอนคนเข้ามาใช้งานกิจกรรมที่เกิดขึ้นที่ต่างกันอยู่แล้วนะใช่ครับเดี๋ยวให้เล่าให้ฟังหน่อยครับว่าเราคิดเป็นยังไงบ้างโอเคก็จริงๆแล้วนะครับฟังก์ชันของงานแต่งงานเนี่ยจริงๆแล้วที่เราทำรีเสิร์ชกันมาสักพักเนาะคือเรื่องลำดับการเข้าถึงนะครับเวลาเราไปงานแต่งสังเกตไหมครับว่าเวลาเราไปตามโรงแรมพวกนี้เวลาไปถึงงานมันจะงงๆเปิดลิฟต์มามันจะงงๆว่าเราอยู่ตรงไหนนี้แล้วเราจะไปตรงไหนก่อนดีนะ1 2 3อยู่ตรงไหนไม่มีนะครับเราต้องงมหาเองเราต้องใช้ความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งบางทีแล้วมันทำให้ทราฟฟิกหรือว่าการสัญจรที่เกิดขึ้นในบริเวณนั้นเนี่ยแขกที่มาพักโรงแรมหรืออะไรก็ตามเนี่ยทุกอย่างจะครอสกันจนงงไปหมดนะครับเราก็เลยยึดตรงนั้นการแก้ปัญหาตรงนั้นเป็นโจทย์เบื้องต้นในการออกแบบสถานที่แห่งนี้คือสิ่งแรกที่คิดก็คือคิดจากฟังก์ชันหลักๆที่จำเป็นก่อนใช่ครับอาจจะลิสต์มาเป็นบูลเลตก็ได้ว่าในงานแต่งควรจะเป็นอะไรบ้างมีอะไรบ้างแล้วก็เอาซีเควนซ์นั้นเนี่ยมาเป็นแกนหลักก่อนใช่แล้วเรื่องอื่นมันถูกนำมาคิดบ้างไหมฮะเช่นเรื่องของบริบทโดยรอบนะครับหรือว่าสไตล์การตกแต่งจริงๆแล้วการออกแบบของเราครับมันไม่มีสไตล์ให้เรียกว่าสไตล์อะไรเพราะว่าเราออกแบบมันมาจากพื้นฐานการใช้งานจริงๆที่เห็นดีเทลเรื่องบัวต่างๆเนี่ยครับจริงๆแล้วบัวพวกนี้มันเกิดจากการreappropriate หรือว่าเกิดจากการปรับการใช้อย่างเหมาะสมขึ้นมาใหม่นะครับจริงๆแล้ว local คืออะไรแล้วสิ่งที่จะทำให้สถานที่แห่งนี้มาจากประเทศไทยได้คืออะไรนะครับจริงๆแล้วผมว่ามันไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องของหลังคาจั่วมีกระหนกมีอะไรเสมอไปจริงๆแล้วสิ่งที่มันสำคัญคือเราหยิบ material ที่เป็น local มาใช้ได้มากแค่ไหนการประยุกต์ใช้วัสดุท้องถิ่นของเราปรับการใช้ให้เหมาะสมให้มันเป็นสถาปัตยกรรมของเราอันนั้นคือวิธีการทำงานของเรามากกว่าใช่เราก็เลยพูดถึงเรื่องกระบวนการทำงานมากกว่าที่จะพูดว่าสไตล์คือสไตล์ครับผมครับแล้วทีนี้พอเราบอกแบบนี้เนี่ยก็ยังต้องสงสัยแล้วก็ถามต่อว่าแล้วทำไมมันถึงมาลงที่เป็นมาเป็นบัวนี้ก็จริงๆแล้วก่อนหน้านี้ที่จะมาทำโปรเจกต์นี้ค่ะแล้วก็เคยทำรีเสิร์ชเกี่ยวกับเรื่องบัวตกแต่งแล้วเราก็เคยใช้ชิ้นส่วนอันเนี้ยในงานออกแบบก่อนหน้านี้มาแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นหน้าตาแบบนี้นะคะแล้วจากนั้นเราก็เลยเหมือนแบบลองไปรีเสิร์ชธรรมดาเนี่ยแหละตามแบบเท็กซ์บุ๊กหรือว่าอินเทอร์เน็ตว่าแบบไอตัวบัวตกแต่งเนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไงอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่ของไทยหรอกถ้าจะพูดว่าโลคอลแต่ว่าเราก็มองว่าเนี่ยมันยุคนี้แหละมันไม่มีอะไรที่มันแบบออเทนติกแล้วอ่ะคือเราต้องสร้างมันขึ้นมาใหม่แล้วก็สังคมยุคนี้มันก็เป็นไฮบริดเนาะสมมติคนจะแต่งงานยังเป็นคนไทยกับฝรั่งอะไรก็ได้คือมันเป็นอะไรก็ได้หมดเลยเราก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนั้นเราเอาอันนี้มาเป็น key element ของเราแต่เราจะลองแบบทวิสต์มันหรือว่าทำมันด้วยวิธีการใหม่ที่เราอาจจะเรียกแบบขำๆว่า authentic fake คือ authentic ก็คือเหมือน ornament เก่าใช่ปะแล้วเรามาเอามาทำใหม่เฟกในการตั้งใจให้มันเฟกไปเลยดีกว่าเราไปเรียนแบบแล้วเราทำไม่เหมือนใช่ซึ่งเรื่องนั้นมันตามมาด้วยคำว่าเสาะหาที่พี่พูดถึงคือเราเสาะหาตามอินเทอร์เน็ตก่อนแล้วเราก็ไปหาที่ร้านเขาเลยสิ่งที่น่าสนใจคือการดิสเพลย์ของเขามันมีความอาร์ตอยู่ในตัวเพราะว่าด้วยตัวเขาเป็นช่างขายบัวปูนใช่ไหมฮะเขาจะมีวิธีการติดตั้งที่เราเองที่เป็นนักออกแบบก็คาดไม่ถึงว่ามันจะเกิดขึ้นเราก็เลยหยิบยืมสิ่งเหล่านั้นมาแล้วก็ปรับให้มันเหมาะสมเหมือนคำว่า reappropriate ที่ผมพูดไปเลยซึ่งการไปร้านวัสดุก่อสร้างนี้ก็คือการรีเสิร์ชเหมือนกันผมว่ามันคือเรื่องที่อยากให้อย่างเด็กรุ่นใหม่หรือคนรุ่นใหม่ครับ seeking ตรงเนี้ยหรือเสาะหาเรื่องพวกนี้มากขึ้นเนาะเพราะว่าบางทีแล้วของพวกนี้มันจะทำให้ภาพของสถาปัตยกรรมที่เราออกแบบมามันดูเป็นสถาปัตยกรรมท้องถิ่นได้โดยที่ไม่ต้องไปนั่งกำหนดว่า vernacular architecture หรือสถาปัตยกรรมพื้นถิ่นต้องเป็นเรือนไม้ต้องเป็นมีหน้าจั่วแต่แค่มันใช้วัสดุพื้นถิ่นที่มันหาได้ง่ายๆตามร้านขายบัวขายเหล็กที่มันใกล้ๆเนี่ยหยิบจับของเรานะมาสร้างสรรค์ได้ผมว่ามันก็คือการสร้างสถาปัตยกรรมพื้นถิ่นครับแต่ว่าจริงๆคือในความเป็น PHA เนี่ยคือก็จะเห็นว่ามีงานที่รีเสิร์ชวัสดุอยู่แล้ว
แล้วก็มองหาความเป็นไปได้ใหม่ๆของการใช้วัสดุอยู่แล้วใช่ครับพี่ว่าน่าสนใจคือการที่เราไปส่องหาของจริงเนี่ยมันทำให้เรามีมุมมองอื่นๆใช่ไหมในการที่แบบเผยได้ไอเดียเพิ่มเติมในเรื่องวัสดุด้วยทีนี้เมื่อกี้ที่พลอยพูดมันก็มีความน่าสนใจที่แบบว่า authentic fake มันมีความย้อนแย้งกันนะในแง่การออกแบบแล้วก็เคยเห็นการใช้คำลักษณะแบบนี้เหมือนกันเพื่อที่จะบ่งบอกถึงวิธีการในการแบบจัดการกับ element หรือแนวคิดการออกแบบเนี่ยขยายตรงนี้นิดนึงได้ไหมคะว่าแล้วบัวที่มันเป็นอยู่มันคืออะไรมุมมองของเราแล้วบัวที่เราจะทำมันในที่แห่งเนี้ยอยากให้มันเป็นยังไงก็คือเหมือนแบบวิธีการแล้วก็เหมือนแบบการติดตั้งหรือว่าอะไรทุกอย่างหรือว่าหน้าตาของมันก็จะแบบถูกเปลี่ยนตามสิ่งที่เราอยากจะให้เป็นอย่างเช่นเหมือนบัวมันอาจจะใช้ที่เรารู้กันโดยทั่วไปอาจจะแบบเหมือนเป็นบัวเชิงพื้นอย่างเงี้ยเอามาใช้ทำอะไรก็คือเหมือนให้การจบขอบของพื้นกับผนังมันสวยงามหรือว่าถูบ้านแล้วไม่ไปชนกำแพงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็คิดว่าจริงๆแล้วมันนอกจากว่ามันจะมีฟังก์ชันพวกนี้แล้วมันก็สามารถเป็นคล้ายๆหน้าตาของอาคารได้ด้วยเป็น texture ของอาคารได้ด้วยหรือบางทีมันอาจจะทำตัวเองให้กลายเป็น space ได้ด้วยเหมือนค่อยๆก่อร่างสร้างโตขึ้นมาจากของเล็กๆโอ้น่าสนใจนะพี่อยากจะเห็นแล้วแหละว่าวิธีการที่เราจัดการกับบัวแล้วก็ดีไซน์มันเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันครับได้ครับเดี๋ยวเรามาเริ่มดูจากจุดแรกก่อนเลยแล้วกันนะครับเพื่อให้แบบหลายๆคนเนี่ยเข้าใจลำดับการเข้าถึงด้วยอันนี้ก็คือเป็นจุดแรกคือ drop off ครับซึ่งถ้าโดยทั่วไปก็คือเวลาคนขับมางานแต่งปุ๊บก็จะแบบมาดรอปเพื่อนให้ลงตรงนี้ใช่ไหมครับแล้วเขาก็จะต้องออกแล้วก็วนเข้าไปที่จอดรถด้านหลังถูกต้องครับผมครับทีนี้อันนี้ก็ถือว่าเป็นแบบจุดแรกเลยที่คนเข้ามาจะเห็นต่อให้ไม่ได้เข้ามาที่เนี่ยขับผ่านไปผ่านมาก็จะเห็นว่ามันมีโครงสร้างที่แบบโค้งๆอยู่ตรงนี้ครับดีไซน์มายังไงทำไมถึงคิดว่า first impression มันจะต้องมีสิ่งนี้อยู่ครับที่เราพูดตั้งแต่แรกเรื่องการเอา local material มาปรับใช้เนาะจริงแล้วเนี่ยเรื่องพวกนั้นนะครับตัวเราเองครับก็อยากรู้ว่าขีดจำกัดของฝีมือช่างขีดจำกัดของวัสดุมันไปถึงได้มากแค่ไหนเท่าที่พวกเราจะทำได้ก็เราก็ถามตัวเองมาตลอดว่าตัววัสดุที่เป็นโฟมเนี่ยมันสามารถเป็นอย่างอื่นได้บ้างไหมนะครับหมายถึงว่ามันสามารถก่อร่างสร้างตัวมันขึ้นมาเป็นอย่างอื่นได้ไหมอันนี้คือเป็นชาเลนจ์แรกนะครับซึ่งบัวเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยฮะมันจะเกิดจากบัวเส้นยาวๆเนาะที่เราไว้เป็นบัวเชิงผนังนะครับเอามามัดรวมกันนะครับผมในเชิงการออกแบบเราก็ใช้วิธีการเฉือนออกหรือว่าการตัดเคิร์ฟออกเพื่อให้เห็นเซกชันข้างในเซกชันคือรูปตัดของสิ่งต่างๆนะครับด้านในคือในเชิงงานออกแบบสถาปัตย์ใช่ไหมครับรูปตัดเป็นสิ่งที่นักศึกษาหรือว่าใครก็ตามเนี่ยมันเป็นสิ่งที่พิสูจได้ว่าสเปซนั้นน่ะมันเวิร์กจริงไหมสวยงามจริงไหมเราก็เลยเผยให้เห็นหน้าตัดของบัวดีกว่านะครับด้วยวิธีการปาดเคิร์ฟนะครับพอมันเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยสิ่งที่ตามมาคือเราจะคุยกับช่างยังไงตรงนี้เราคิดว่าเราให้ฝีมือเชิงช่างหรือเลเบอร์เนี่ยเป็นพระเอกเลยของตรงนี้นะครับเดี๋ยวนี้พี่ขอแบบขั้นนิดนึงเพราะว่าตอนแรกเนี่ยพอฟังแล้วก็ยังแบบว้าวอยู่2อย่างแรกคือโฟมก่อนครับเพราะก็ไม่ได้คิดว่านี่เป็นโฟม2คือบัวก็ยังลิงก์ไปไม่ถึงว่านี่มันคือบัวด้วยอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราค่อยๆย้อนนิดนึงว่าเอาตั้งแต่ความเป็นบัวก่อนแล้วกันเมื่อกี้ที่วินเล่าให้ฟังคือมันคือการเอาบัวเส้นยาวๆที่ปกติเราเห็นเวลาเรามองด้านข้างมันก็จะมีโค้งๆอะไรแบบนี้นะใช่ครับแต่มามัดรวมกันใช่ครับเสร็จแล้วก็ตัดมันนะครับอย่างตรงเนี้ยที่พี่มองเห็นมันจะเป็นลักษณะเหมือนฟิลเป็นต้นคริสต์มาสหรืออะไรอย่างงี้ได้ไหมเป็นต้นขึ้นไปอย่างงี้นะคล้ายๆอย่างนั้นซึ่งจริงๆอันนั้นคือเป็น1ก้อนที่เรามัดรวมกันแล้วเนอะถูกต้องแล้วเราก็เอามันมาต่อกันหลายๆอันครับจริงๆแล้วมันจะมีรูปอธิบายเพราะว่าอย่างหน้าตัดบัวเนี่ยมันพิเศษยังไงก็ตอนที่เราไปที่ร้านบัวกันเนี่ยแล้วร้านขายบัวปูนเนี่ยฮะเราก็ดันเดินไปข้างหลังเขาเพราะว่ามันจะมีสเตชันหนึ่งที่แบบว่ามีช่างครับคอยสลักถอดบัวออกจากแป้นโมของเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันไปเจอตรงนึงที่มันถามคุณป้าว่าเห็นกองที่เป็นบัวกองนั้นอยู่มันเป็นกองที่มันเหมือนไม่ได้ถูกใช้เพราะว่าบัวแบบเนี้ยมันเป็นบัวที่อาจจะไม่ได้ฮิตแล้วในสมัยนี้นะครับผมมันก็ถูกวางกองทิ้งไว้เต็มหมดเลยมันดูสวยมากเลยพี่ตอนที่มันวางอยู่ที่พื้นแล้วเรา
เอสเธติกของเราแบบมันบอกผมพลอยบอกว่าอันนี้แหละอันนี้แหละเหมือนเป็นบัวใหญ่ๆแล้วพอจากตรงนั้นมาเราก็เลยลองกลับมาดูว่าวิธีการจัดวางมัดรวมกันจะเกิดฟอร์มอะไรที่น่าสนใจใช่ไหมใช่เราอยากให้คนรู้สึกว่าของมันมีความสวยงามที่มันซ่อนอยู่นะซึ่งที่เราเห็นใน1ก้อนมันก็เป็นฟอร์มหนึ่งแล้วแต่ทีนี้พอมันมาประกอบต่อกันอีกกลายเป็นว่าเส้นสายของมันเนี่ยก็ทำให้เกิดแพทเทิร์นอีกแบบหนึ่งเข้าไปอีกนะเหมือนกลายเป็นขยายแพทเทิร์นเข้าไปอีกอะไรเงี้ยทีนี้พอเราต่อเนื่องมาถึงเรื่องวัสดุที่เมื่อกี้บอกโฟมมันเป็นโฟมอะไรฮะแล้วก็อันนี้ทำจากโฟมคือหลายๆคนถ้าเกิดมองก็อาจจะคิดว่ามันเป็นแบบปูนหรือเป็นอะไรหรือเปล่านะมันคือ EPS โฟมมันคือโฟมที่มีความหนาแน่นสูงนะครับแล้วก็ไม่ลามไฟนะครับผมมีคนใช้วัสดุนี้มาสักพักนึงแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ถูกใช้ในรูปแบบนี้นะครับเราก็เลยลองมาศึกษาต่อว่าเราเอาโฟมมาใช้เพียวๆเลยได้ไหมปรากฏว่าไม่ได้นะครับมันต้องไปผ่านการพลาสเตอร์ลิงคืออะไรคือการฟินิชชิ่งด้วยปูนนะครับซึ่งเราจะฟินิชชิ่งปูนลงบนโฟมเลยเนี่ยไม่ได้เพราะว่ามันจะหลุดเราต้องมีวัสดุประสานนะครับก็เราเห็นทั่วไปเลยลวดกรงไก่ทุกคนรู้จักลวดกรงไก่แปะแล้วก็ฉาบทับแปะแล้วก็ฉาบทับไปเรื่อยจนมันอยู่ตัวแล้วมันเกิดความแข็งแรงคือเคาะก็ไม่เป็นไรชกตอนแรกที่ผม question มากๆกับโฟมคนที่เป็นซัพพลายเออร์เนี่ยเขาบอกว่าคุณวิทย์ลองต่อยดูเลยผมก็ต่อยก็ได้ต่อยมันแข็งนะแข็งเลยเพราะว่ามันพาสลิงหลายรอบมันก็เหมือนกับการฉาบปูนนะครับลงบนวัสดุก่อนี่แหละซึ่งจริงๆแค่โฟมอย่างเดียวคุณสมบัติคือกันน้ำกันไฟอยู่แล้วใช้ outdoor ได้อยู่แล้วอันนี้ก็คือฉาบเพิ่มเข้าไปเพื่อแข็งแรงมากยิ่งขึ้นถูกต้องแล้วตอนมาติดตั้งคือมันเป็นยังไงครับมันมายังไงแล้วเราถึงจะได้แบบเนี่ยค่อยๆเฉือนมาอย่างเงี้ยเป็นชิ้นๆเนาะจริงๆแล้วว่ามีเป็นชิ้นๆแล้วก็มีการทำหน้างานเยอะมากคือช่างที่มาครับเขามาอยู่หน้าไซต์เป็นอาทิตย์เลย2อาทิตย์เพื่อมาประกอบเขาจะทำเป็นคล้ายๆเราเรียกว่า prefab ก็ได้ครับ prefab ก็คือเหมือนที่คอนโดทำ prefab ผนังมาแขวนใช่ไหมฮะอันนี้เราก็ทำ prefab มาเหมือนกันนะครับเป็นโมดูล่าใหญ่ๆแล้วเอามาต่อกันที่หน้างานแต่พอต่อปุ๊บมันจะไม่จบแค่นั้นเราก็ต้องมาตกแต่งหน้างานสิ่งที่ยากคือพอประกอบปุ๊บเนี่ยช่างก็ต้องทำนั่งร้านหรือตั้งนั่งร้านเพื่อนอนเหมือนเทนวัดเลยครับพี่ก็คือขึ้นไปแล้วก็เอามีดค่อยๆเหลาจนส่วนที่ต่อกันน่ะมันเนียนคือตอนแรกมันมาอาจจะความสูงเท่ากันหมดใช่แต่ว่าต้องค่อยๆมาแต่งให้มันค่อยๆไล่ขึ้นมาแล้วเราก็ต้องมานั่งดูกับช่างตลอดเวลาว่าองศามันได้หรือยังเราชอบหรือยังแล้วจากตรงเนี้ยพอไปชาติมันคือปกติแหละแต่พอมันไปถึงตรงนั้นน่ะเหมือนมันยืดออกด้วยเนาะยากมากคือมันจะค่อนข้างเป็น3มิติอะครับจริงๆแล้วผมนับถือช่างคนไทยมากเลยนะถ้าเป็นเมืองนอกเนี่ยเขาอาจจะใช้การฉีดโฟมฉีดคอนกรีตฉีดซีเมนต์เป็น 3D printing เลยสักอย่างจริงๆเราเห็นหน้าตัดเนี้ยเราคิดว่ามัน 3D printing น่าจะง่ายนะแต่นี้ไม่ใช่เลยนี่คือช่างเลยถูกต้องเพราะว่าด้วยงบประมาณด้วยนะครับเราก็มีบัดเจ็ตของเรานะฮะเราก็มีบัดเจ็ตที่จำกัดแต่ถ้าเราอยากได้ของเนี่ยเราต้อง seeking หาวิธีการที่มันทำให้เกิดขึ้นได้คุยกับช่างสำคัญที่สุดสุดท้ายเราก็ได้มาซึ่งเป็นโครงสร้างด้านหน้าที่จะบอกว่าเป็นแบบสเกลเจอร์หรืองานประติมากรรมก็ได้เราก็เหมือนกับว่าโอเคฉันจะเล่นเรื่องบัวสิ่งแรกที่อยากจะให้ดูคือกูเล่นท้ายด้าก่อนเลยใช่ไหมแล้วก็เดี๋ยวข้างในค่อยไปดูกันว่ามันจะมีอะไรต่ออะไรอย่างนี้ใช่ครับแล้วอย่างแลนด์สเคปด้านหลังเนี่ยครับดีไซน์ไว้ยังไงบ้างฮะครับก็ผมคุยกับlandscape designer นะครับชื่อพี่เอกเนี่ยเราก็คุยกับเขาว่าทำยังไงให้ตัว landscape อะครับมันช่วยกับงานสถาปัตยกรรมคือเราไม่ได้แข่งกันเราช่วยกันให้ความชัดเจนมันเกิดขึ้นอย่าง drop off ตัวเนี้ยมันเป็นเส้นโค้งใช่ไหมครับที่มันโค้งจรดตั้งแต่ข้างล่าง footing จนถึงด้านบนนะครับตัว landscape เองครับก็จะทำให้มันรับกันนะครับโดยการที่โค้งขึ้นเป็นเบิร์มนะครับจุดประสงค์แรกเลยเนี่ยแหละคือเสริมให้เฟรม picture frame เนี่ยครับมันเห็น landscape เยอะหน่อยเพราะถ้าเราวางในแนวนอนนะครับมันจะเห็น landscape ค่อนข้างน้อยเราอยากให้ landscape เนี่ยช่วยกับตัวสถาปัตยกรรมไปด้วยกันจริงๆนะครับผมไม่ได้แค่มาเติมทีหลังเพราะเราคิดตั้งแต่แรกแล้วว่าตรงนี้ต้องเป็น landscape แน่นอนครับเรื่องที่2คือการยกเบิร์มสูงขึ้นไปเนี่ยมันทำให้บังส่วนของที่จอดรถด้านหลังได้ถ้าพี่แก๊สสังเกตให้ดีนะครับหลังอันนี้ไปมันจะเป็นที่จอดรถเต็มหมดเลยแล้วการยกขึ้นมามันเหมือนการบดบังนะครับทัศนวิสัยที่มันไม่ได้สวยงามนะครับประมาณนั้นโอเคครับอันนี้ก็เป็นจุดแรก drop off นะครับเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูด้านในกันครับได้ครับผมครับโอเคครับ
อนนี้ก็เข้ามาด้านในแล้วนะครับโอ้สเปซที่แบบว่าสวยมากคือย้อนกลับไปนิดนึงให้พลอยกับวิทย์เล่าว่าคือหลังจากส่วน drop off ด้านหน้าเนี่ยพอเราเดินตรงมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะเจอเป็นทางแคบๆแล้วก็เหมือนกับว่าเป็นก้อนกลมๆส่วนแรกซึ่งตรงนี้ก็คือเหมือนเราเรียกว่าเป็นแบบโหนดที่1อะไรอย่างนี้นะใช่แล้วก็มันจะมีผนังที่มันบังด้วยอ่ะแล้วก็ทำให้ยังมองไม่เห็นเท่าไหร่คือตอนแรกที่เดินมาพี่จะเห็นแค่ทางเส้นตรงไปตรงนี้ครับผมแต่ว่าพอเดินต่อมานิดนึงก็จะเห็นว่ามีลานกว้างฮะมีเส้นทางเชื่อมต่อมาเล่าให้ฟังก่อนเลยว่าวิธีการดีไซน์สเปซเส้นทางเดินเนี่ยมันถูกคิดมายังไงบ้างครับคือมันเกิดจาก2แนวความคิดนะครับมารวมกันครับแนวความคิดแรกคือที่พูดไปตั้งแต่แรกว่าเรื่องการแก้ปัญหาใช่ไหมครับในแง่ของการจัดผังของโครงการนะครับในงานสถาปัตย์เนี่ยเราพยายามที่จะจัดให้เกิดโหนดขึ้นเพราะว่าก่อนที่จะเข้าไปในฮอลล์งานแต่งนะครับซีเควนซ์หรือว่าลำดับสำคัญที่สุดแล้วมันค่อนข้างชัดเจนในทุกที่นะครับมันก็จะมีpre wedding gallery ใช่ไหมฮะที่แบบเจ้าบ่าวเจ้าสาวไปถ่ายมาแล้วก็มาเอาwelcome เอารูปมาตั้งโชว์ก่อนอะไรอย่างเงี้ยสครับเจอร์ของสำคัญของเขาอะไรแล้วก็จะต่อมาด้วยคล้ายๆกับ reception นั่นแหละฮะที่มีเพื่อนเจ้าสาวมานะครับแล้วก็เขียนคำอวยพรให้กันเซ็นสมุดหน่อยมีโต๊ะที่ต้องใส่ซองอะไรแบบนี้เอาโซเวเนียร์ให้อะไรอย่างนี้ครับแล้วก็จบด้วยเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็จะยืนรอนะฮะถ่ายรูปก่อนที่จะเข้าไปในฮอลล์ใหญ่พอเราเข้าใจความสำคัญของลำดับการก่อนเข้างานแต่งแล้วอะเราก็จะดีไซน์ได้ว่าแต่ละอันเนี่ยทำกิจกรรมบางอย่างในจุดหนึ่งเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วมันต้องเกิดความหนาแน่นของคนที่มารวมกันนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นใน space ที่ไม่ได้ทำมาเพื่องานออกแบบตกแต่งแต่งงานโดยเฉพาะเนี่ยมันจะเกิดการคล้ายๆกับทราฟฟิกหรือว่าการสัญจรที่ค่อนข้างแน่นแล้วก็ไม่กระจายทำให้เกิดความงงเราก็เลยแก้ปัญหาด้วยการที่เราเอาโหนดเหล่านี้ครับหรือวงกลมเหล่านี้แยกออกจากกันนะครับแยกออกจากกันแล้วเราใช้ทางเดินเพื่อให้แต่ละพื้นที่เนี่ยมันมีการกระจายตัวของคนนะครับในรูปแบบที่ยังสวยงามอยู่นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วงานแต่งงานเนี่ยก็คือถ่ายรูปทั้งหมดเลยตั้งแต่คนเดินเข้ามาในงานจนถึงจบแสดงว่าทุกซีนต้องสวยขนาดยืนรอที่จะไปสเตชันต่อไปเนี่ยก็ยังต้องสวยอยู่นะครับอันนี้คือเรื่องที่1เรื่องที่2คือเรื่องที่แกบอกว่าเวลาเราเดินเข้ามาแล้วมันจะไม่ได้เห็นทั้งหมดทีเดียวใช่ไหมฮะจริงๆแล้วเรารีเฟอร์ถึงเรื่องเก่าๆที่เราไปคล้ายๆกับการแห่ขันหมากสมัยก่อนนะครับแห่ขันหมากตามหมู่บ้านอันนี้พูดถึงแบบเรื่องแบบความออเทนติกเลยนะออเทนติกของมันจริงๆเมื่อก่อนเนี่ยเวลาเจ้าบ่าวจะไปขอเจ้าสาวใช่ไหมฮะเขาก็จะเดินตามบ้านไปเขาเรียกว่าหมู่บ้านใช่แล้วก็จะมีการแห่ขันหมากมีการโห่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แต่ละบ้านเขาก็จะเปิดมาดูบางคนก็ไม่ได้สนใจไม่ได้เปิดมาดูบางคนก็เปิดมาดูมันเลยเกิดซีเควนซ์ที่มันเกิดการปิดบ้างเปิดบ้างปิดบ้างเปิดบ้างเรียกว่าขอยืมดีกว่าขอยืมสิ่งที่มันเกิดขึ้นในสมัยก่อนนะครับเอามาเล่าแบบร่วมสมัยอันนี้คือจุดที่เกิดขึ้นของเรื่องโปรแกรมมิ่งนะครับของการแก้ปัญหาแล้วก็การเกิดโหนดทั้ง3ทางเดินนี้ก่อนที่จะเข้าฮอลล์หลักครับซึ่งสิ่งที่พี่เห็นอย่างแรกชัดเจนเลยคือเมื่อเทียบกับถ้าเป็นโรงแรมมันก็เป็นพื้นที่ห้องสี่เหลี่ยมธรรมดาแล้วก็เป็นแค่โต๊ะหรือรูปภาพที่จะมีการแบบ define space แต่ไม่ชัดเจนนะครับหรือโอเคบางทีอาจจะมีโถงที่แบบว่าเป็นแกลเลอรี่ก่อนแต่นี่คือเราก็กำหนดก้อนกลมๆให้ชัดเจนเลยแล้วก็มีช่องเส้นตรงเนี้ยที่จะเป็นตัวระบายถูกต้องครับคุณก็กระจายแล้วก็เดินกันใช่มันก็จะมีระยะไม่รบกวนกันดีกว่าในแต่ละฟังก์ชันที่จะเกิดขึ้นมันจะไม่ได้รบกวนกันครับคือในก้อนกลมๆเนี่ยกระจุกกันบ้างแล้วก็พอตรงนี้ก็เปิดออกคลี่คลายไปแล้วก็รวมๆกันอีกทีนึงอะไรอย่างนี้นะก็คลี่คลายไปแล้วก็รวมๆอีกทีนึงมันเหมือนแบบเหมือนเพลงที่ดีมันก็ต้องมีอินโทรที่ดีใช่ไหมค่อยๆเข้าไปครับแล้วก็อย่างเมื่อกี้ที่บอกว่าการที่แบบพอเวลาเรานึกถึงขบวนขันหมากแห่ยาวๆมาเนี่ยไอตัวผนังก้อนกลมๆเนี่ยมันก็จะเป็นตัวที่ปิดแทนใช่ไหมสมมติพอเดินผ่านตรงนี้ไปก็แบบใช่ครับไม่เห็นบ้างเลยใช่ครับเหมือนเป็นสเปซแบบเซ็กซี่นิดนึงวับๆแวมๆเหมือนเราเอา culture หยิบมาวัฒนธรรมหยิบมาแล้วก็มาใช้ในวิธีที่โมเดิร์นคือถ้าเราไม่พูดถึงคนที่มาที่นี่ก็อาจจะนึกไม่ออกมันถูกฟอร์สโดยที่คนที่มาในงานไม่รู้ตัวใช่ใช่แล้วก็จริงๆเราสเปซมันจะค่อนข้าง flexible นิดนึงคือมันยืดหยุ่นอย่างเงี้ยค่ะคือจากที่วิทย์พูดมันคือเป็นคล้ายๆซีเนเรโอหรือว่าภาพที่เราทำให้
เจ้าของโครงการเขามองเห็นภาพว่าไอ้แต่ละวงกลมมันจะทำอะไรได้บ้างคือมันทำหน้าที่เหมือนเป็นห้องที่จะเกิดกิจกรรมแต่ว่าแล้วก็ไอ้ส่วนที่เชื่อมต่อเนี่ยมันก็เหมือนเป็น circulation ชัดๆแต่ละห้องเนี้ยคือแบบสมมติคู่แต่งงานคู่ที่1กับคู่ที่2เขาอาจจะใช้คนละแบบกันก็ได้เช่นแบบสมมติมีคนนึงเป็นนักดนตรีเขาอาจจะอยากเปิดวงออร์เคสตราตรงวงกลมนี้ก็ได้ก็ทำได้หมดเลยคือถ้ามองในอีกมุมหนึ่งก็คือพอมันมีสเปซที่แตกต่างกันแบบเนี้ยมันก็เอื้อให้อาจจะเกิดลูกเล่นในการครีเอทอะไรบางอย่างในงานได้ด้วยนะใช่ทีนี้ถ้าเรามาดูในภาพกว้างขึ้นมาอีกเราเห็นลานที่กว้างๆตรงนี้นะแล้วก็ฟอร์มเชฟของลานมันก็มีเนี่ยมีโค้งไปด้วยแล้วก็ยังคงมีเป็นทางเดินอีก1ทางที่เป็นทางแบบก็มีความเป็นทางตรงๆเป็นทางหลังกันนะมันมีไว้เพื่ออะไรฟังก์ชันโอเคก็จริงๆแล้วอะครับทางเดิน2ฝั่งเนี่ยครับความตั้งใจของการออกแบบคือเวลาเราจัดงานแต่งใช่ไหมฮะแล้วเราต้องการให้สถานที่นึงเนี่ยครับมันรองรับทั้งหมดได้แปลว่าเราต้องมีทั้งงานเช้าและงานเย็นนะครับงานเช้าก็คืองานมั่นใช่ไหมฮะก็จะมีการแห่ขันหมากคนที่มาจัดงานแต่งเนี่ยเขาสามารถที่จะเลือกเดินตรงนี้ก็ได้ทางเดินที่เป็นทางเดิน outdoor เพื่อแห่ขันหมากเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่างานเย็นเนี่ยบางทีมันเกิดการจัดสมมุติว่าลูกค้าจัดดอกไม้ใช่ไหมครับหรือทำพ็อปหรือทำเรื่องราวอะไรก็ตามอ่ะที่ซีนาริโอมันทำไว้สำหรับการแต่งงานในตอนเย็นบางทีถ้าเราไปแห่ขันหมากในตอนเช้าบนพื้นที่ตอนเย็นเนี่ยมันจะขาดหมายถึงว่าธีมมันจะดูไม่เรียกว่าเหตุการณ์นะครับมันไม่ได้ถูกเผื่อไว้แบบนั้นเราเลยสร้างออปชันให้สร้างทางเลือกสร้างทางแยกให้นะครับผมครับจริงๆมองแบบนี้ก็รู้สึกว่ายากเหมือนกันนะคือมันยากเพราะว่ามันไม่มีทางที่เราจะคาดเดาได้ด้วยว่าข้อจำกัดของแต่ละคู่เขาจะทำอะไรยังไงบ้างนะแล้วบางทีเกิดครีเอทในอีกแบบนึงดังนั้นมันก็ต้องแบบยืดหยุ่นได้บ้างแต่ก็ต้องพอจะมีบางอย่างที่ก็ฟิกไว้แล้วว่าฉันคิดมาแล้วนะไม่ใช่ว่าแบบมันฟรีมากเกินไปใช่ครับพี่แล้วในส่วนของลานกว้างๆตรงนี้ถ้าเกิดว่าในรูปแบบของงานที่มันมีโอกาสจะเกิดขึ้นได้มันเป็นยังไงบ้างครับเพราะว่านอกจากลานนี้เราก็จะเห็นมีบันไดขึ้นไปด้วยซึ่งอันนี้พี่ก็รู้มาก่อนแล้วว่าสำหรับแบบโยนดอกไม้แบบนี้ใช่ไหมฮะคือพื้นที่ลานตรงนี้ครับจริงๆแล้วลาน outdoor ครับคือหลายคนอาจจะ question ว่าในเมืองร้อนขนาดนี้เราทำ architecture ที่มีลานโล่งตรงนี้มันจะ work หรือเปล่าแต่ว่าถ้าเรามองดีๆแล้วครับคืองานที่มันจะเกิดขึ้นที่ลานเนี่ยมันจะเป็นงานช่วงเย็นนะครับเพราะว่างานแต่งงานทุกคนรู้อยู่แล้วว่าก็มันงานเย็นนะครับจะเยอะกว่ามันก็จะเป็นไลติ้งอะไรต่างๆนานาซึ่งลานตรงนี้จะเอาไว้เพื่อการที่บางคนเขาไม่ได้อยากอยู่ในห้องแอร์หรือว่าไม่ได้อยากใช้ในห้องนั้นนะครับเสมอไปบางทีเขาก็อยากจะจัดตรงนี้ outdoor บางคนก็เอาโปรเจคเตอร์มาฉายหรืออะไรก็ตามครับเป็นการ create อย่างว่าเอาอาร์ตเข้าไปรวมนะครับบางคนเป็น creative บางคนเป็นกราฟิกดีไซเนอร์เขาก็อยากจะ create อะไรของเขาเพิ่มเติมในวันนี้นะครับมันกลายเป็นว่าเขา shift จากข้างในออกมาเป็นข้างนอกได้นะครับแล้วก็อีกอย่างนึงมันก็เอื้อต่อการที่มันก็จะมีการโยนดอกไม้ของเจ้าสาวที่เป็นที่คลาสสิกมากๆที่ต้องมีผมว่ามันก็จะมีไปเรื่อยๆนี่แหละครับเราก็เลยสร้าง architecture คือบันไดเนี่ยที่ทำมาเนี่ยคือไม่ได้ทำมาเพื่อถ่ายรูปนะครับทำมาเพื่อ support สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือเจ้าสาวขึ้นไปข้างบนนะครับแล้วก็โยนดอกไม้ลงมานะครับมันก็จะเป็นภาพที่สวยงามแล้วก็น่าจดจำคือเราต้อง create moment ให้คนที่มาเขารู้สึกว่ามันแบบมันทำที่อื่นไม่ได้จริงๆครับมันถึงจะมีความเป็นสถานที่ครับทีนี้ไปถามถึงในเชิงแบบ architecture บ้างคือสิ่งที่เราเห็นเนี่ยเราก็รู้สึกว่าน่าสนใจคือเส้นโค้งเนี่ยของพื้นรวมถึงตัวโครงสร้างที่เลี้ยวไปเนี่ยนะครับอยากรู้ว่าเส้นสายเนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงบ้างเมื่อพอมันไปผสมกับไอตัวก้อนโหนดกลมๆแล้วด้วยแล้วก็อย่างนึงที่รู้สึกอยากถามก็คือลักษณะรูปแบบของ architecture เนี่ยจะรู้สึกว่ามันมีบางส่วนที่เรารู้สึกว่าเหมือนมันไม่ได้สมบูรณ์ซะทีเดียวแบบ 100% อย่างแนวเสาตรงนี้กับตัวบันไดที่รู้สึกว่าจริงๆมันก็ไม่มีระนาบด้านบนนะหรืออย่างบางส่วนของตัวอาคารที่แบบรู้สึกว่ามันยังไม่ได้มีการครบหรือเปล่าเติมเต็มหรือว่ามันเว้นไว้เพื่อแบบจินตนาการหรืออะไรแบบนี้ตัวนี้มันถูกคิดมายังไงเส้นโค้งเหล่านี้มันทำให้จุดศูนย์กลางของการมองเช่นเราเดินมาอยู่ตรงไหนเนี่ยมันก็ยังมองไปที่จุดเดิมคือตอนนี้สิ่งที่เรียกว่า Garden of Column เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราเริ่มต้นขึ้นมาแล้วอย่างแรกเลยเพื่อ remind ตัวเราเสมอว่าคอนเซปต์แรกที่เกิดขึ้นตรงนี้มันจะถูกเอามาปรับใช้ในดีไซน์ในโน้ตในข้างในฮอลล์ก็ตามอะไรอย่างเงี้ย
เส้นโค้งมันจะบังคับให้จุดมองสายตาแล้วมันมองไปตรงนั้นตลอดเวลาไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนนะครับอันนี้เป็นเหตุผลที่มาของเส้นโค้งเหมือนตรงนี้มันก็เลยเหมือนจะเป็นคล้ายๆ center of space ในลานโล่งตรงนี้อะไรเงี้ยและอีกอย่างหนึ่งก็คือที่พี่แก๊ปถามต่อเรื่องที่2เนี่ยคือเรื่องสถาปัตยกรรมที่มันยังดูไม่เสร็จใช่ไหมฮะจริงๆแล้วมันคือความตั้งใจของเราเองเนื่องจากเราทำสถานที่แต่งงานมา 2-3 ที่แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเราควรต้องดิสคัสกับลูกค้าเรื่องนี้อย่างจริงจังว่าในวันหนึ่งที่มีคนมาใช้ที่นี่เยอะแล้วสมมติว่าใช้ที่นี่แบบผ่านไป5 ปี 10 ปีแล้วมันเกิดการเบื่อขึ้นมาทำยังไงมันถึงจะชุบชีวิตมันขึ้นมาอีกทีหนึ่งได้ก็เลยถ้าดูดีๆนะครับสิ่งที่พี่แก๊ปถามว่ามันมีแต่โครงสร้างเสาขึ้นมาระนาบขึ้นมาเป็นระนาบตรงอย่างเดียวระนาบที่มันเป็นหลังคาเพลนไม่มีเลยเพราะเราคิดไปแล้วว่าของพวกนี้ในอนาคตผ่านไป5 ปี 10 ปีลูกค้าสามารถรีโนเวทเพิ่มได้โดยการวางแผนไว้ก่อนแต่แรกนะฮะพื้นที่ที่เห็นพี่แก๊ปเห็นเป็นการ์เด้นคอลัมน์เนี่ยเราลงเข็มลงฐานรากไว้เรียบร้อยแล้วก็สามารถปรับใช้เป็นอีกอาคารหนึ่งได้ในอนาคตนะครับเพื่อรองรับไม่ว่าจะเป็นงานจัดเลี้ยงหรืออะไรก็ตามนะครับมันก็จะเกิดขึ้นบนสถานที่นี้ในวันหนึ่งเมื่อการ์เด้นคอลัมน์มันหมดอายุของมันไปนะครับในแง่ของพอเราเห็นของสวยๆบ่อยๆบางทีมันก็ไม่ยั่งยืนนะครับเป็นเรื่องปกติเลยแต่จริงๆแล้วมันอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องว่าหมดอายุไขเพราะเบื่อด้วยแต่ว่าอาจจะเหมือนความต้องการของคนเปลี่ยนไปอย่างเช่นเหมือนที่เราพูดถึงว่าตอนแรกสัก10 ปีที่แล้วคนอาจจะฮิตแต่งงานที่โรงแรมกลับไป30 ปีที่แล้วสมัยแม่เขาก็แต่งกันที่บ้านก็ได้อะไรเงี้ยซึ่งสมมติว่าเราลองคาดการณ์ไปสักอีก10 ปีข้างหน้าเขาอาจจะอยู่ดีๆอาจจะมีประเพณีอะไรเกิดขึ้นมาซึ่งเราก็ไม่รู้ไอตัว Garden of Column นี้อาจจะกลายเป็นอาคารอะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นการตั้งคำถามเพราะบางทีมันอาจจะฟังก์ชันอาคารแต่งงานมันอาจจะเป็นฟังก์ชันที่เกลอแบบเต็มไปหมดแล้วก็ได้สุดท้ายแล้วเนี่ยถ้า owner อยากจะ shift เป็นบางอย่างพื้นที่บางอย่างเราก็มีทางยืดหยุ่นให้เขาถือเป็นมุมมองที่น่าสนใจนะแล้วก็จริงๆที่พี่บอกว่ามันดูไม่สมบูรณ์อ่ะอันนี้คือไม่ใช่ในเชิงเนกาทีฟนะฮะคือเราก็ยังมองมันมีเอกลักษณ์มันมีดีไซน์ในแง่นั้นอยู่เพียงแต่ว่ามันชวนให้เราตั้งคำถามกับมันว่ามันดูมีอะไรบางอย่างที่ให้เราชวนให้เราคิดต่อด้วยอะไรเงี้ยใช่ครับเดี๋ยวจากตรงนี้เราเดินต่อเข้าไปด้านในกันนิดนึงนะครับดูว่าสเปซมันจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างแล้วก็ไปดูดีเทลการตกแต่งกันครับเราก็เดินต่อมานะครับผ่านโหนด2ครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นคอริดอร์ยาวๆมาเลยครับผมข้างหน้าคือจะเป็นโหนด3เราเห็นการตกแต่งบัวทั้งโหนด1โหนด2แล้วก็โหนด3เนี่ยมันแตกต่างกันนะก็คือเราก็ไป explore ไอ้ฟอร์มของบัวเนี่ยว่ามันไปใช้กับอะไรบ้างก็คือเหมือนบัวที่เราจะเห็นอาจจะเป็นบัวแบบเชิงผนังบัวเชิงฝ้าอย่างเงี้ยใช่ไหมคะหรือว่าจะเป็นบัวหัวเสาบัวฐานเสาอะไรเงี้ยแล้วก็เอาอินสปิเรชันพวกเนี้ยมาใส่ในโหนด3 อันนี้ก็คือถ้าจะเห็นโหนดแรกก็จะเห็นว่ามันจะเป็นกลมๆขาวๆเลยเพราะว่าเราอยากจะแบบให้คนที่มาที่นี่เหมือนเข้ามาแล้วก็แบบนิ่งๆก่อนเหมือนค่อยๆปรับมูฟแล้วก็จะมีแบบคล้ายๆเสาที่เป็นไอคอนิกขึ้นมาอันหนึ่งที่ก็จะใช้แบบว่าบัวหัวเสาเนี่ยมาต่อกันซึ่งมันก็จะมีดีไซน์ที่รีเฟอร์ไปกับ Garden of Column ที่เป็นส่วนเสาทีนี้พอมาที่โหนดที่2เนี่ยเราคือต้องการจะทำให้3โหนดเนี้ยมันต่างกันแต่ว่ามันก็ยังจะเหมือนคล้ายๆว่าเป็นซีรีส์เป็นคอลเลกชันกันอยู่นี้เราก็เลยมาเล่นกับผนังให้มันมีเท็กเจอร์มากขึ้นคือเราต้องการให้ไอ้ตรงก้อนกลมๆเนี้ยห้องอันเนี้ยมันเหมือนเป็นแบ็คกราวด์ให้กับกิจกรรมต่างๆมันก็เลยเป็นสีขาวไปทั้งหมดแต่ว่าเราก็เลยเอาพวกดีเทลของบัวเนี้ยมาใช้ในแนวตั้งมันก็จะเป็นแบ็คกราวด์ให้กับแบบสมมติโต๊ะรีเซพชันหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ซึ่งมันก็จะแบบสร้าง shadow line ให้เกิดขึ้นเวลา lighting มันไปสะท้อนที่ผนังก็จะไม่ได้เป็นแบบแค่ผนังเรียบๆอันนี้ก็คือเหมือนเป็นการคิดเมิร์จระหว่าง texture ของอาคารกับตัวก้อนของ space อะไรอย่างเงี้ยค่ะพอมาอันที่3มันก็ต่อยอดมาจากอันที่2แต่ว่าวอลลุ่มของ space มันจะต่างกันความสูงอะไรเงี้ยซึ่งตรงนี้เราอาจจะตั้งใจให้มันเป็นแบบฉากหลังในการถ่ายรูปแล้วก็เหมือนการใช้เส้นแนวนอนซึ่งจะต่างจากโหนดที่2ที่เป็นเส้นแนวตั้งก็จะทำให้สเปซมันเหมือนเป็นคล้ายๆภาพลวงตามันจะกว้างขึ้นเวลาอยู่ในเฟรมถ่ายรูปครับคือถ้ามาดูอีกทีนึงในแง่การรับรู้เรื่องสเปซก็คือโหนดที่2เนี่ยแคบกว่าโหนด3แล้วก็ฝ้าเตี้ยกว่าด้วยการใช้เส้นตั้งก็ช่วยให้มันดูเหมือนโปร่งขึ้นนะ
ต้องครับส่วนอันนี้ก็คือกว้างกว่าแล้วก็มันน่าจะเป็นเหมือนหนึ่งในไฮไลท์เหมือนกันเพราะว่าบ่าวสาวจะอยู่ตรงนี้เนาะใช่ครับผมมันก็เลยต้องมีความแบบครับอาจจะดูแกรนด์หรือดูพิเศษมีความแปลกมันต้องมีความแบบซีลิ่งสูงไฮซีลิ่งอ่ะสิ่งที่ช่วยอย่างนึงคือช่วยให้พอร์เทรตครับมันมีความชะลูดของพอร์เทรตได้มากขึ้นแล้วงานแต่งงานนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดคือคนใช่ไหมคือผู้คนที่มาจริงๆแล้วการถ่ายพอร์เทรตให้สวยอ่ะสีขาวเป็นสีหนึ่งที่มันทำให้คนที่มางานนะครับเด่นขึ้นมาเราเลือกใช้สีขาวตลอดไม่ใช่ว่าเราเป็นโมเดิร์นนิซึมอะไรขนาดนั้นมันเหมาะกับฟังก์ชันที่มันควรจะเป็นแล้วก็ซีลิ่งที่สูงขึ้นไปมันทำให้พอร์เทรตมันดูเวลาเราเก็บภาพอะครับมันจะมีระยะของมิติที่มากขึ้นนะครับมันช่วยมันเสริมกันนะครับในแต่ละโหนดมันเลยสูงขึ้นมาครับทีนี้ถามถึงในแง่ของการก่อสร้างบ้างมันเหมือนกับดรอปออฟข้างหน้าจริงๆแล้วมันเหมือนกันออกข้างหน้าแหละนะฮะแต่ว่ามันแตกต่างกันด้วยfinishing ที่เป็นการ painting ลงมาเฉยๆเนื่องจากการที่อยู่ outdoor กับ indoor นะฮะมันก็เลยต้อง protect เรื่องความชื้นอะไรพวกนี้มากกว่า outdoor ก็เลยจะมีความมันเงาของวัสดุมากกว่าข้างในแต่ base on แล้วมันคือตัวโฟมนี่แหละโอเคครับทีนี้จากส่วนของผนังเรามาที่พื้นกันบ้างเอาให้เล่าถึงพื้นทั้งส่วนของโหนดเองที่มันก็มีการทำให้มันเป็นฟอร์มกลมด้วยนะแล้วก็พื้นของส่วนที่เป็นเนี้ยเซมิเอาท์ดอร์แล้วก็พื้นของลานด้วยที่ก็เห็นว่ามีความน่าสนใจมันแตกต่างกันยังไงวิธีการจัดการเลือกจริงๆแล้วในส่วนพื้นเราก็ใส่ในเรื่องของฟังก์ชันเข้ามาด้วยอย่างเช่นเหมือนพื้นที่เป็นคอริดอร์มันก็จะอยู่ในส่วนที่ผนังด้านนึงมันเป็นผนังเปิดอย่างเช่นเหมือนตอนนี้ฝนตกมันก็จะสาดเข้ามานิดนึงเราก็เลยใช้พื้นให้มันมีลักษณะหยาบนิดนึงเป็นทรายล้างแต่ว่าเราก็มองในส่วนที่โหนดมันเหมือนเป็นพื้นที่กึ่งอินทีเรียเราก็เลยใช้วัสดุที่แบบมีความเป็นในบ้านอินดอร์มากขึ้นเราก็เลยใช้หินขัดซึ่งจริงๆแล้วแบบว่าเท็กเจอร์มันจะคล้ายๆกันถ้ามองมันก็จะแบบเผินๆมันก็จะแบบเหมือนเป็นสเปซเดียวกันแต่ว่าอันนี้เราก็คิดถึงเรื่องเซฟตี้ของคนที่มาเดินแบบบางทีคนมางานใส่ส้นสูงแล้วพื้นลื่นเงี้ยมันก็จะเดินยากอย่างเงี้ยแล้วในส่วนของลานด้านนอกตรงนี้ที่เราคุยกันไปตั้งแต่แรกแล้วว่าแบบอยากจะให้มันเป็นคล้ายๆศูนย์กลางของพื้นที่อะไรเงี้ยด้วยที่ว่าตรงนี้มันไม่มีอะไรเลยนอกจากพื้นเราก็เลยใส่แพทเทิร์นลงไปที่พื้นบ้างอย่างคนอื่นเขายังมีผนังยังมีฝ้าอะไรใช่ไหมคะแต่ตรงนี้มันก็จะมีแหละแบบพื้นเป็นจุดที่เด่นที่สุดเราก็เลยเลือกที่จะใช้เทคนิคอินเลย์ก็คือเหมือนเอากระเบื้องเนี้ยค่ะไปฝังในทรายล้างเพื่อให้มันเกิดแพทเทิร์นที่มันดูแบบค่อนข้างจะเรียบง่ายแต่ว่าก็ไม่ได้เพลนไปซะทีเดียวจริงๆนอกจากลานนี้เองในห้องน้ำเองก็อินเลย์เหมือนกันใช่ครับพี่ก็ชอบนะตัวดีเทลของมันก็จะเป็นแบบชิ้นเล็กๆนะก็จริงๆแล้วมันก็ตามสเกลของพื้นที่เนาะอันนี้ก็อาจจะใหญ่ที่สุดเพราะว่าอยู่ในพื้นที่ลานโล่งกลางถ้าไปในฮอลล์ที่เป็นพื้นที่อินทีเรียมก็จะไซซิ่งก็จะเล็กลงมาหน่อยให้มันเหมาะกับขนาดภาพรวมโดยรอบแล้วห้องน้ำมันก็เล็กลงไปอีกสเกลก็เลยค่อยๆลดทอนลงไปเรื่อยๆแต่ก็เป็นการทำให้แบบดีเทลแต่ละส่วนมันก็ดูแบบมันเติมเต็มมากขึ้นนะใช่ครับตอนนี้ก็มาถึงอีกจุดหนึ่งนะครับซึ่งก็เป็นหนึ่งในไฮไลท์เหมือนกันที่เราเห็นตามแบบโซเชียลบ่อยๆ Garden of Column ตรงนี้ก็มันก็อาจจะเป็นมุมที่นอกจากเป็นสวนแล้วซึ่งเราคิดว่าอาจจะแบบฉีกกฎความเป็นสวนที่สวนจะต้องมีแต่ต้นไม้แต่ว่าอันนี้เราก็มีออร์นาเมนต์อะไรบางอย่างที่เป็นคล้ายๆสครับเจอร์ซึ่งสร้างคล้ายๆภาพจำให้กับพื้นที่นี้ก็จะเห็นว่ามันอาจจะเป็นคล้ายๆ temporary นิดๆซึ่งในอนาคตอะค่ะก็คือเจ้าของเขาก็มีแผนที่จะปรับพื้นที่ตรงนี้เป็นอย่างอื่นได้บ้างเราก็เลยสร้างอะไรที่มันสามารถจะรื้อถอนหรือว่าปรับเปลี่ยนพื้นที่ได้ซึ่งตัวการ์เด้นคอลัมน์เนี่ยจริงๆแล้วอ่ะตอนนั้นมีนักศึกษาฝึกงานมานะครับที่ออฟฟิศเราแล้วก็สนุกมากก็คือทดลองกันว่าเฮ้ยเราไปเอาโบหัวเสามาเราจะทำยังไงให้โบหัวเสาเราเนี่ยมันเกิดขึ้นเป็นสเปซหรือมันมีความสำคัญได้นะครับแล้วเราก็เลยคิดว่าถ้างั้นเราลองมาทำสวนเสาดีกว่านะฮะเป็นหมู่เสาขึ้นมานะครับที่ไม่มีหลังคาเพื่อเอาหัวเสาเนี่ยมาเรียงต่อกันนะครับผมให้เกิดความน่าสนใจในแต่ละเสาแล้วก็พอมันเกิดความซ้ำครับมันเลยทำให้มันเกิดแบ็กกราวด์ที่ดีนะครับผมไม่ว่าเราจะไปเดินดูเดินชมหรือถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยผมว่าของที่มันซ้ำๆมันจะช่วยส่งครับ
ให้วัตถุหรืออ็อบเจกต์ที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยมันเกิดความชัดเจนขึ้นมาครับผมเป็นการหยิบบัวที่มันแบบมีอยู่แล้วที่เราคุยกันเราไม่ได้คัสตอมใหม่เลยอันนี้คือของที่ตั้งอยู่ที่ร้านเลยที่มีอยู่แล้วเลยจริงๆแล้วที่ร้านถ้าพี่ไปดูนะเขาตั้งอย่างนี้เลยนะเวลาเขาขายของเขาเอาบัวมาตั้งอย่างนี้เลยที่บอกว่าตอนดิสเพลย์มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับเขาตั้งขึ้นมาเลยแต่เราอะตั้งอย่างนั้นไม่ได้เพราะว่าเราไม่ใช่ร้านขายของเราต้องทำให้มันดูมีโครงสร้างแข็งแรงกว่านั้นเราก็เลยใช้วิธีการคือบัวพวกนี้พี่เวลามันมาใช่ไหมครับมันมาเป็นครึ่งชิ้นนะแล้วถึงเวลาจริงเนี่ยเราต้องเอามาประกบกันแล้วก็หล่อปูนตรงกลางเทปูนเข้าไปตรงกลางเพื่อให้หัวเสาเนี่ยมันเกาะกันขึ้นไปแล้วก็พยุงตัวขึ้นไปได้ตอนแรกพี่ก็คิดว่ามันมีเสาแกนกลางใช่ไหมแล้วมันแบบสวมลงมาอะไรอย่างงี้ไม่ใช่ก็คือเป็นครึ่งชิ้นที่ประกบกันเข้าใช่ครับประกบกันแล้วก็เทปูนประกบกันแล้วก็เทปูนขึ้นไปเรื่อยๆนะครับจนเป็นสตรัคเจอร์เหล่านี้นะครับแล้วตรงนี้ก็คือตั้งใจให้ไม่เป็นสีขาวเหมือนโดยรอบด้วยไหมใช่ครับตั้งใจจะให้มันเป็นเนื้อปูนที่มาจากร้านเลยเป็นจัดวัสดุมันจริงๆแล้วเวลาเด็กมาเห็นหรือว่าเวลาผมมีนักศึกษามาดูงานนะครับเราก็จะบอกพอดีผมสอนซิลที่จุฬาด้วยนะผมก็จะเล่าให้เขาฟังว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันเหมือนสเตทเมนต์ของเราบอกคนรุ่นต่อไปนะว่าจริงๆแล้วการดีไซน์อะไรใหม่มันไม่จำเป็นต้องเริ่มมาจากการสร้างอะไรใหม่ๆไปจนถึงระดับเคมีหรือระดับเล็กๆขนาดนั้นบางทีมันเริ่มจากการหยิบจับของที่มันหาได้ง่ายๆครับแล้วปรับวิธีการใช้นะครับมันต่อยอดกันละกันไม่ต้องแบบเราคนเดียวเราไปแอบยืมเขามาแล้วก็ต่อยอดเพื่อให้มันแบบไปได้เรื่อยๆถูกต้องครับแล้วก็นิดนึงว่าตรงนี้เนี่ยการซ้อนกันของบัวกับประตูของเมนฮอลที่เดี๋ยวเราจะเข้าไปเนี่ยมันซ้อนกันเหมือนกันอันนี้ก็คือล้อกันมาป่ะฮะใช่ครับเหมือนเราใช้เทคนิคการใช้ซ้ำค่อนข้างเยอะเรารู้สึกว่ามันก็แบบสร้างเอฟเฟกต์ทางสายตาด้วยก็เลยมันเลยมีการต่อยอดกันและกันของแต่ละพื้นที่อย่างเช่นแบบอันนี้เป็นบัวซีเมนต์แล้วอันนี้เราก็แบบไปเล่นกับอะไรเล็กๆบ้างมือจับเนี่ยมันก็จะแบบมีความต่อเนื่องกันแต่ว่าทุกอย่างมันจะถูกทำให้เหมาะสมด้วยการใช้งานสเกลอะไรครับสเกลของการที่มันจับได้พอดีนะพอดีมืออะไรตอนนี้เราก็เข้ามาในเมนฮอลแล้วนะครับแล้วก็เจอกับอีกหนึ่งสมาชิกของ PHCAA ก็คือโตนั่นเองเราก็จะเห็นว่าวิธีการวางมันก็จะมีความซิมเมทรีนะก็มีส่วนของเวทีตรงกลางนี้นะครับแล้วก็สองฝั่งนี้ก็คือเหมือนกันแล้วก็จะมีช่องที่เข้าไปด้านหลังแบ็กสเตจด้านหลังนี่คือมันมีห้องอะไรบ้างไหมฮะข้างหลังในด้านซ้ายมันจะเป็นเคเทอริงครับส่วนด้านขวาเนี่ยมันจะเป็นห้องส่งตัวเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวก็คือจะแยกเป็นชายหญิงแล้วฟังก์ชันในนั้นก็จะมีเป็นที่พักที่แต่งหน้าแล้วก็มีห้องน้ำในตัวด้วยครับแล้วก็ตรงนี้ข้างหลังเราเห็นมีทำเป็นแบบเวทีย่อยขึ้นมาด้วยใช่ค่ะครับก็จริงๆแล้วฟังก์ชันของตัวฮอลล์อันนี้คือตอนแรกด้วยจำนวนคนใช่ไหมคะมันก็จะมีประมาณจุคนได้ประมาณ200-300 คนแต่ว่าทีนี้มันก็จะมี requirement สำหรับงานตอนเช้าที่เหมือนส่วนมากก็จะเป็นครอบครัวคนสนิทแขกก็จะน้อยลงมานิดนึงเราก็เลยจะมีแบบตัว partition เป็นม่านอย่างเงี้ยค่ะจะอยู่ตรงลายตรงนี้เพื่อแบ่งครึ่งลายกลางนี่เลยใช่แล้วก็ดึงม่านตรงนี้แบ่งได้เพื่อที่จะทำให้มันไม่ได้ดูใหญ่เกินไปจนมันหลวมเวลาคนน้อยอะไรเงี้ยครับแล้วเราก็เลยเหมือนกลับเวทีให้มาอยู่ด้านหลังเผื่อเป็นแบบพวกพิธีสวมแหวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่แบบครอบครัวขึ้นไปอยู่บนเวทีได้อะไรเงี้ยเป็นพิธีการนิดนึงห้องก็จะเล็กลงโอเคแล้วก็ในเรื่องของการตกแต่งครับสิ่งที่มันยังคงต่อเนื่องมาก็คือบัวแต่ว่ามันถูกเอามาใช้ในอีกรูปแบบนึงแล้วทั้งผนังทั้งฝ้าแล้วก็อย่างแบ็กดรอปของเวทีเด็กนี่เองก็เป็นบัวเหมือนกันแต่ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งนะมันมีวิธีการคิดยังไงบ้างครับที่แตกต่างจากข้างนอกบัวอีกชนิดหนึ่งที่ต่อเนื่องมาจากทางด้านนอกที่เราใช้พวกบัวโฟมบัวซีเมนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมีบัว PVC ก็คือเหมือนเป็นแบบพวกบัวพลาสติกที่ฉีดออกมาในระบบอุตสาหกรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งปกติมันก็จะใช้เป็นพวกแบบบัวเชิงผนังอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าทีนี้เราก็อยากจะเอาออร์นาเมนต์ตัวเดิมเนี่ยคือตัวบัวมาสร้างแพทเทิร์นให้เกิดขึ้นบนผนังเหมือนเป็น shadow line ให้กับตัวแบล็กกราวด์ของพื้นที่โดยที่แบบมันยังเป็นสีเดียวคือสีขาวเพื่อมันจะได้เป็นแบล็กกราวด์กับให้กับงานได้อย่างดีอย่างเช่นเวลาเขามาตกแต่งดอกไม้มันก็จะได้แบบเหมือนเป็นตัวช่วยขับให้สีของสเปซมันสวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งอันเนี้ยเราก็ใช้วิธีการเดียวกับ
Garden of Column หรือว่าส่วนเสาข้างนอกก็คือเหมือนใช้ซ้ำก็คือถ้าจะเห็นก็คือมันถูกคิดมาเป็นโมดูลเป็นแบบเซตของแพทเทิร์นบัวอะไรเงี้ยค่ะแล้วเราก็ใช้ให้มันครอบทั้งพื้นที่ไปเลยก็คือตั้งแต่ผนังแล้วก็เลื้อยไปที่ฝ้าแล้วก็จบมาเป็นผนังอีกข้างนึงเป็นตัวอยู่ความอะไรเงี้ยครับก็คือจริงๆเส้นมันต่อ เส้นก็จะลิงก์กันไปครับแล้วมันก็จะไปช่วยแบบซ่อนงานระบบต่างๆอย่างเช่นตัวไฟที่เป็นลักษณะของสตริปไลท์ในลักษณะที่เป็นเส้นตรงเนี่ยมันก็จะถูกซ่อนอยู่ข้างหลังบัวนี้อะไรเงี้ยค่ะหรือว่าตรงฝ้าที่เป็นพวกไฟอะไรเงี้ยเราก็พยายามทำหลืบแล้วก็เอาบัวมาประกบเพื่อให้มันเหมือนแบบดูหลบๆไปนิดนึงไปด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะทีนี้เราเดินมาบริเวณหน้าเวทีบ้างนะครับจะได้เห็นดีเทลของบัวหรือว่าส่วนต่างๆใกล้ๆนะครับทีนี้สงสัยอย่างหนึ่งว่าแล้วมันมีจออะไรไหมจอแบบพรีเซนต์ปกติมันต้องมีนะแล้วก็พื้นที่เวทีจริงๆตรงนี้ก็อาจจะแบบขนาดไม่ได้กว้างมากอะไรอย่างเงี้ยจริงๆจอมันจะอยู่ซ่อนอยู่ตรงหลืบข้างบนนะครับสองฝั่งเวลามี presentation มันก็จะหย่อนลงมาครับก็คือคนที่อยู่ไม่ได้อยู่ตรงกลางก็จะเห็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นบนเวทีด้วยครับอ๋อนี่ก็คือมี2ฝั่งเลยใช่ครับก็คือตรงกลางเราเว้นเอาไว้สำหรับแบบผู้บ่าวสาวหรือว่าคนที่มาทำกิจกรรมบนเวทีครับทีนี้หลังจากที่เราได้ดูฟาวเวนูกันครบแล้วนะครับสิ่งที่พี่อยากจะถามถึงแนวทางการทำงานของ PHTA นะว่าแบบจริงๆแล้วปกติแล้วเรามีวิธีการทำงานหรือว่าปรัชญาในการแบบว่าเวิร์คของเรายังไงบ้างแต่ว่าขอเริ่มจากผลงานของที่นี่ก่อนเลยก็คือเรื่องของการที่เราเอาบัวมาใช้หรือว่าการที่เราชอบรีเสิร์ชวัสดุว่าความเป็นไปได้ในการใช้งานมันเป็นยังไงได้บ้างอะไรเงี้ยที่นี่ก็เห็นแล้วว่าเราสามารถนำมันมาใช้ในหลากหลายมิติแล้วก็หลากหลายรูปแบบมากแต่อยากจะรู้ว่าเราเรียนรู้อะไรบ้างครับจากการที่เราได้มาสร้างที่นี่ครับก็จากโปรเจกต์เราเราก็ได้เรียนรู้กับการทดลองอะไรหลายๆอย่างเนาะก็แบบตั้งแต่ที่พูดมาตอนแรกว่าเราลองแบบออกแบบจากหน่วยย่อยไปหน่วยใหญ่เนี่ยก็คือเป็นงานแรกๆที่เราเริ่มทำแบบนี้ทำให้แบบงานสถาปัตยกรรมภายในกับสถาปัตยกรรมภายนอกมันไปด้วยกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีความผสมผสานระหว่างกันและกันมากขึ้นซึ่งพอเราออกแบบภายในอินทีเรียแล้วก็ในพื้นที่ที่เป็นลักษณะแบบเซมิเอาท์ดอร์หรือว่าเอาท์ดอร์อย่างเงี้ยมันก็จะมีความเหมือนและความแตกต่างที่ทำให้มันเหมาะสมกับการใช้งานต่างๆซึ่งเหมือนที่เราพูดไปว่าแบบตัวเทคนิคที่ใช้เป็นเทคนิคเดียวกันแต่คนละวัสดุอันนี้มันก็เหมือนเพื่อตอบโจทย์กับผู้ใช้งานที่เป็นมนุษย์เป็นคนนะเนาะค่ะทีนี้ก็เลยอาจจะขอพูดย้อนไปนิดนึงถึงเหมือนแบบแนวคิดในการทำงานในสตูดิโอของเราในปัจจุบันอะไรเงี้ยก็คือมีการคุยกันในทีมว่าเราช่วงนี้มันอาจจะถูกปรับเปลี่ยนตามความสนใจของเราไปเรื่อยๆนะคะก็คือช่วงนี้เราก็แบบเหมือนอินกับคีย์เวิร์ดว่า reappropriate reappropriate อันนี้คือแปลว่าคือพี่แก๊ปอาจจะไม่เคยได้ยินคำนี้เพราะว่ามันไม่มีใน dictionary ก็คือเราเอาคำว่า re กับ appropriate มาอยู่ด้วยกัน appropriate คือการความเหมาะสมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ re ก็คือการทำอีกครั้งหนึ่งหรือว่าแบบความเหมาะสมในรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งที่มันอาจจะไม่ต้องเป็นแบบในทำนองคลองธรรมหรือในแบบที่ทั่วไปเขาทำกันอะไรแบบนี้ซึ่งอันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างให้เห็นแหละว่าที่เนี่ยก็คือหยิบบัวจากที่คนเคยใช้ทั่วไปมาใช้ในวิธีการใหม่ๆทีนี้พี่ต้องลิงก์ไปถึงงานเก่าๆของ PHTA หน่อยมันจะมีหลายๆงานที่เราก็เห็นว่ามีวิธีการเอาวัสดุเนี่ยมาทดลอง reappropriate มันแบบแปลกๆแล้วก็น่าสนใจมากอย่างเช่นเอาบล็อกตัวหนอนจากที่อยู่บนพื้นเนี่ยมาทำเป็นผนังอะไรอย่างนี้นะครับหรือเอาฝาท่อมาทำเป็นฟาซาดแบบนี้คือเรารู้สึกว่ามันดูผิดที่ผิดทางแต่ว่ามันก็ดูเก๋มีความเหมาะสมแล้วก็ฟังก์ชันมันได้ด้วยจริงๆแล้ววิธีการแบบนี้มันมีจุดที่เราต้องระวังไหมหรือแบบสมมุติถ้าเกิดน้องๆที่เขาเรียนมาเขาอยากจะไปทำบ้างเงี้ยมันมีจุดอะไรที่เขาต้องแบบต้องดูให้ดีๆนะหรือมันต้องมีการแบบศึกษาอะไรยังไงบ้างจริงๆตัวอย่างตัวไอ้โปรเจกต์ที่ทำมาจากบล็อกตัวหนอนนะครับคือเหตุมันเกิดจากการที่ผมกับพี่วิทย์ไปเดินดูไซต์แล้วดันไปเจอไอ้เนี่ยวางอยู่ที่ไซต์แบบเยอะมากก็เลยว่าเฮ้ยทำไมไม่เอาอันนี้มาทำทีนี้มันเป็นจุดเริ่มต้นว่าการที่เราจะเลือกวัสดุอย่างหนึ่งจากที่มันใช้เป็นทางเท้าทั่วไปยกมาเป็นผนังเราได้อะไรจากมันบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนต้องมานั่งตอบตัวเองว่าแบบเราสนใจแบบ
ความที่มันเป็น texture ที่มันอยู่ด้านข้างนะแล้วเวลานำมาเรียงกันมันจะเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งสิ่งที่พี่แก๊ปถามว่าแบบเราต้องระวังอะไรบ้างอ่ะมันเหมือนกับว่าเราต้องดูคุณสมบัติของวัสดุตัวนั้นด้วยแล้วเราก็ต้องดูว่าจุดประสงค์จริงๆแล้วที่เราไปใช้อ่ะมันใช้เพื่ออะไรคือถ้าเกิดสมมุติว่าเรารีเช็คคำตอบพวกนี้ได้อ่ะผมว่ามันก็สามารถหยิบอย่างอื่นมาเล่นได้ครับที่น่าสนใจคือจุดประสงค์ของการนำมาใช้หรือถ้ามันมาใช้แล้วมันจะตอบคำถามเราไหมตอบคำถามเราไหมอะไรเงี้ยตรงนี้สำคัญนะใช่แล้วอะไรที่เราต้องยกมาเป็นแบบเป็นเกณฑ์นะว่าแบบว่าไอเนี้ยเราทำแต่พอปุ๊บไม่ใช่ว่ะมันแบบงบประมาณไหมหรือแบบคิดว่าน่าจะเป็นโกประโยชน์ใช้สอยหรือโกแบบเป้าหมายอย่างเช่นเมื่อกี้ที่พี่พูดถึงตึกโครงการหนึ่งชื่อบู395นะคะจะเป็นแบบเซอร์วิสอพาร์ตเมนต์ที่สะพานควายที่พูดถึงฝาท่อระบายน้ำอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วเหมือนเวลาเราออกแบบเราจะออกแบบอะไรก็ได้แต่ว่าจริงๆแล้วมันควรจะให้คำตอบกับลูกค้าหรือว่าผู้ใช้งานอาคารอะไรเงี้ยอย่างไอ้ฝาท่อระบายน้ำคือจริงๆมันจะไม่เป็นฝาท่อระบายน้ำก็ได้จะเป็นฝาชีเป็นอะไรก็ได้อย่างนี้ใช่ปะแต่ว่าเราอาจจะต้องมีคำตอบว่าฝาท่อระบายน้ำดียังไงอะไรเงี้ยคือคำตอบเราคือแบบเรามีโกว่าอยากจะให้อาคารเนี้ยมันมี ventilation หรือว่าลมผ่านได้ดีซึ่ง1ฝาท่อระบายน้ำอันเนี้ยมันตอบโจทย์เพราะมันมีรูลมมันเข้าได้2ก็คืออันนี้มันเป็นแบบอพาร์ตเมนต์ใช่ป่ะคะคนมันจะต้องการ privacy ระดับหนึ่งในการอยู่ในห้องนั้นซึ่งจริงๆแล้วถ้าไปดูตัวตึกนั้นมันจะอยู่ติดกับถนนสะพานควายแล้วก็ติดกับรถไฟฟ้าสะพานควายเลยมันจะจอแจมากคือเราก็เลยต้องทำฟาซาดขึ้นมาเพื่อเหมือนแบบเป็น coupling เป็นสกินที่กันระหว่างภายในกับภายนอกเนี่ยมันก็คือสามารถเป็นตัวกันสายตาได้ระดับหนึ่งแล้วก็ลมยังเข้าอยู่อะไรเงี้ยคือถ้าสมมติว่าเราใช้ผนังทึบเนี่ยมันก็อาจจะไม่ตอบโจทย์ซึ่งมันก็เลยมาตกที่วัสดุตัวนี้อะไรเงี้ยมันก็ต้องมีเขาเรียกอะไรประโยชน์ใช้สอยของมันบ้างที่มันเหมาะสมกับคอนดิชันหรือว่าโครงการนั้นๆอะไรเงี้ยสุดท้ายมันเป็นลักษณะของการทดลองที่มันจะอะไรก็ได้ใช่ไหมหรือบางทีอาจจะเป็นการตามใจตัวเองด้วยซ้ำเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วลูกค้าหรือคนที่เข้าไปใช้งานตรงนั้นจริงๆได้ประโยชน์อะไรจากมันหรือเปล่าอันนี้ต้องกลับมาเช็คอยู่เสมอฟังก์ชันมันได้ไหมไม่ใช่ว่าแค่สวยงามหรือแค่แปลกอย่างเดียวอะไรเงี้ยแต่พี่ก็รู้สึกว่าสิ่งที่น่าสนใจคือมันทำให้คนที่ดูอยู่ไม่ว่าจะทำงานในแวดวงไหนวงการอะไรก็ตามแต่จะได้เห็นว่าวิธีการในการที่เราจะแบบนำสิ่งหนึ่งมาพัฒนาแล้วแบบจับมันไปวางที่ใหม่หรือreappropriateมันใหม่เงี้ยมันถือว่าเป็นแนวคิดที่น่าสนใจแต่ว่าสิ่งที่คุณจะต้องทำจริงๆแล้วถ้าเรามองในแง่ลึกๆจริงๆมันก็นิดวิธีการของช่างของผู้รับเหมาหรือแม้กระทั่งการรีเสิร์ชการทดลองอีกเยอะเลยไม่ใช่ว่าอยากจะจับมาแล้วมันได้ทันทีอะไรอย่างนี้นะเพราะว่าสุดท้ายแล้วของที่เราหยิบมาครับมันถูกสร้างมาเพื่อใช้งานอีกแบบนึงพอเราหยิบมันทำอีกแบบนึงเราก็ต้องทดลองว่าไอ้แบบที่เราหยิบมามันเวิร์กจริงไหมอันนี้ก็เหมือนที่พี่แกพูดมันต้องอาศัยการทดลองบางทีเราก็ต้องพึ่งแบบคนผู้รับเหมาหรือว่าทีมวิศวกรที่แบบให้เขาเข้ามาช่วยให้ความรู้แบบว่าตัวนี้มัน practical จริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับดูคลิปนี้ไปแล้วใครที่อยากจะเอาบัวไปใช้ก็คงรู้สึกว่าโอ้โหไม่เหลืออะไรให้เล่นแล้วเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะคือแบบเล่นไปเยอะแล้วแต่ก็ต้องบอกว่ามันก็ยังมีอีกนะคือถามว่าจริงๆมันยังได้อีกแบบเป็น108,900เลยก็อยู่ที่ว่าเราจะไปพัฒนามันยังไงบ้างนะครับ